ตกคลองลานว้าวได้ถือเก้าอี้ใบไหมอันหนึ่งป้าลืมถือกล้องรูดซิปแล้วเอากล้องออกมาหน่อยรูดเปิดด้านข้างเหมือนเดิมนะอยู่ไหนลูกอยู่สิลูกตกคลองลานนะครับความสวยงามอลังการตกคลองลานมาเที่ยวครับมาพักผ่อนอ่ะ
หืมไหนมายืนตรงนี้วิวเนี้ยสวยตรงเนี้ยก็ได้ไม่ติดคนตรงเนี้ยก็ได้ไม่ติดคนแล้วก็นู่นไปตรงนู้นแบบเดินยืนก็ได้นั่งก็ได้มันลื่นลงมานิ่งๆนะจะทำให้น้ำตกมันไหลแต่ว่าคนอ่ะถ้าไม่นิ่งมันจะไหวนับมานะหนึ่งสอง
ดี๋ยวดูผลงานแป๊บนึงเฮ้ยอ๋อเก้าอี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเราชัดหรือเปล่าไงจริงเล่นน้ำตกมันแรงมันจะละลายที่นี่น้ำตกแรงเจ๊น่าเกลียดทำตาขมึงทึงเจ๊เหมือนเนี้ยอ๋อเหรออย่างเงี้ยน่าเกลียดป้าก็สายจะดูเข้าดิเอา10 วิหนึ่งนั่งตรงนี้ดีไหมเดี๋ยวดู1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยิ้มดูก่อนโอ้ยหัวปลานิดเดียวแต่ปลาต้องขึ้นไปข้างหลังวะเอามา1 2 3มันบังน้ำตกไงเดี๋ยวไปยืนด้านหลังมิ้นท์อ่ะ1 2 3กดแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเลยครับเฮ้ยหน้าป้าเบอร์ป้าขยับตัวทำไมพวกเธอไม่เบอร์วะ1 2 1 2 3 4 5นิ่งๆแล้วเอาอะไรได้แล้วแหละขอแล้วไปใกล้ๆมั่งมุมอื่นมั่งเบื่อเอานี่มาเกะกะเธอเรารู้มาเรารับผิดชอบเองเจ๊มาจับเจ๊ก่อนดีกว่าจับเจ๊มาลงมาจับมือป้าจับมือป้าไว้จับมือป้าไว้มาโอ้ลองน้ำจะแรงที่เนี่ยแต่จริงถ้าหน้าฝนแรงกว่านี้นี่ถือว่าแรงน้อยแรงนี้ไหมลองดูว่ามันมุมด้านข้างมันจะเป็นยังไงไปคนบานนี่ถ่ายไม่สวยงั้นยืนดีๆลูกเดี๋ยวแม่ล้มเจ๊เดินดีๆลูกไปเข้าไปอีกหน่อยยังไม่ถ่ายขอจับทิศก่อนเอายัง
เอายัง เอาล่ะเอาไม่เข้าเหรอ โอ้ขายด้วยเหรอ แล้วแต่มันไม่ขายก็ขายค่ะ 1 2โอเคได้ เราเลือกเขาจะไปขายไหน ตอนนี้อ่ะผมก็ยิ่งนั่ง จะอยู่เล่นอะไรกันนักหนาแล้วลูกตก เจ๊บอกแม่ไปถ่ายรูปอีกหน่อยดิเจ๊แนนเจ๊บอกแม่ไปถ่ายรูปอีกหน่อย แม่สวยให้มันนั่งรอให้มันนั่ง
เออนิ่งๆ1 2 3อีกรูป1 2 3นิ่งๆ1 2 3อีกรูปพออีกหน่อยเดี๋ยวยืนถ่ายนู้นก็ได้เดินไปเอายัง1 2 3 1 2นิ่งๆนะ3 1 2 3 1 2ยืนนั่งก็ได้ยืน1 2 3นิ่งๆนะไว้ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเสร็จนี้ไปแล้ว
ยกไม่มีกูตัวเองมาเลยโอ้ให้ออนใส่รองเท้าไม่บอกกันใช่ไหมน้ำมันมาก็เย็นแบบเย็นแบบวืดเลยเอาเลยครับเล่นก่อนมันราคาลงไปทีเดียวเลยไม่หาอะไรกินดีกันเลย วันนี้มันไม่ได้กินข้าวอ่ะแต่เนี่ยคนเที่ยวกับคนหา โทษครับหน้าแรงนี่เดือดร้อน
Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go. I'll be your lifeline tonight. I won't let go. I'll be your lifeline tonight. 'Cause we all get lost sometimes, you know. It's how we learn and how we grow. And I wanna lay with you till I'm old. Oh, you shouldn't be fighting on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you.